ลองจินตนาการถึงโลกที่ทรัพยากรธรรมชาติกำลังจะหมดลงโลหะหายากเช่นทองคำและพลาตินัมกำลังขาดแคลนราคาพุ่งสูงขึ้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีกำลังเข้าสู่วิกฤตแต่ที่ไกลออกไปในอวกาศมีแร่ธาตุมากมายที่สามารถนำมาใช้ได้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้วิกฤตทรัพยากรของโลกแต่ยังเปิดโอกาสให้มนุษย์สามารถตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์อื่นได้การทำเหมืองในอวกาศอาจฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์แต่ในความเป็นจริงนี่เป็นแนวคิดที่บริษัทอวกาศชั้นนำและองค์กรวิจัยหลายแห่งกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังและอาจกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่เปลี่ยนโฉมหน้ามนุษยชาติวันนี้เราจะมาสำรวจแหล่งแร่ในระบบสุริยะวิธีการทำเหมืองอวกาศและความท้าทายที่ต้องเผชิญมนุษย์ใช้ทรัพยากรจากโลกอย่างมหาศาลตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมเราขุดเหล็กนิกเกิลทองคำและโลหะหายากเพื่อใช้ในเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกสมัยใหม่ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่ไปจนถึงอุตสาหกรรมอวกาศแต่ทรัพยากรเหล่านี้กำลังหมดลงเมื่อทรัพยากรบนโลกเริ่มลดลงเราจะหันไปพึ่งอะไรดีทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือการขุดแร่ในอวกาศซึ่งอาจช่วยแก้วิกฤตทรัพยากรและยังช่วยให้มนุษย์ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศดวงจันทร์เต็มไปด้วยทรัพยากรสำคัญโดยเฉพาะฮีเลียม3ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่อาจใช้ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นหากสามารถนำมาใช้งานได้จริงอาจทำให้เกิดการปฏิวัติพลังงานสะอาดนอกจากนี้ยังมีอลูมิเนียมไทเทเนียมและซิลิคอนซึ่งสามารถนำมาใช้สร้างโครงสร้างยานอวกาศและสถานีอวกาศนอกจากดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยก็เป็นอีกแหล่งทรัพยากรที่สำคัญตัวอย่างเช่นดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อไซคี16เป็นดาวเคราะห์น้อยที่เกือบทั้งหมดประกอบด้วยโลหะเช่นเหล็กนิกเกิลและพลาตินัมหากสามารถนำมาใช้ได้อาจมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ขณะที่ดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อเบนูและริวกูมีสารอินทรีย์ที่อาจเป็นร่องรอยของกำเนิดชีวิตและยังมีน้ำแช่แข็งที่สามารถใช้เป็นแหล่งน้ำและเชื้อเพลิงจรวดอีกหนึ่งทรัพยากรที่สำคัญมากสำหรับการทำเหมืองในอวกาศคือสารกัมมันตรังสีซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็นสำหรับระบบขับเคลื่อนของยานอวกาศและการตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์หรือดาวอังคารพลูโทเนียม238ถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานหลักของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากัมมันตรังสีซึ่งถูกใช้ในยานสำรวจอวกาศหลายลำเช่น Voyager Curiosity Rover และ Perseverance Rover เนื่องจากมันสามารถปล่อยพลังงานได้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปียูเรเนียม235และยูเรเนียม238ก็มีความสำคัญเช่นกันเพราะสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันซึ่งอาจใช้ในสถานีอวกาศหรือเป็นแหล่งพลังงานสำหรับอาณานิคมบนดวงจันทร์และดาวอังคารรวมถึงสามารถใช้ในระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์แบบความร้อนที่ช่วยให้ยานอวกาศเดินทางไกลขึ้นยูเรเนียมเป็นธาตุที่เกิดจากซูเปอร์โนวาพบได้ในดาวเคราะห์ที่มีแร่โลหะหนักเช่นดาวเคราะห์น้อยโลหะและดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ปัจจุบันนาซากำลังพัฒนาโครงการเตาปฏิกรณ์ไคโลพาวเวอร์เพื่อผลิตพลังงานให้กับอาณานิคมบนดวงจันทร์และดาวอังคารเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์จะช่วยให้การเดินทางไปยังดาวอังคารเร็วขึ้นถึง2เท่าสำหรับดาวอังคารนอกจากจะเป็นเป้าหมายของการตั้งอาณานิคมในอนาคตแล้วดาวอังคารยังอุดมไปด้วยเหล็กออกไซด์ซึ่งสามารถใช้ผลิตเหล็กสำหรับสร้างฐานทัพบนดาวอังคารนอกจากนี้บรรยากาศของดาวอังคารที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงยังสามารถแปรรูปเป็นออกซิเจนและเชื้อเพลิงได้อีกทั้งภายใต้พื้นผิวของดาวอังคารอาจมีโลหะหนักและธาตุกัมมันตรังสีเช่นยูเรเนียมแฝงอยู่มีหลายแนวทางสำหรับการทำเหมืองในอวกาศเช่นการทำเหมืองบนพื้นผิวที่ใช้แขนหุ่นยนต์ขุดและแยกแร่บนดวงจันทร์หรือดาวอังคารการทำเหมืองใต้พื้นผิวที่ใช้เครื่องขุดเจาะพิเศษในการสกัดน้ำแข็งและแร่จากใต้พื้นผิวนอกจากนี้ยังมีการทำเหมืองดาวเคราะห์น้อยที่ใช้ยานอวกาศจับดาวเคราะห์น้อยและนำมาสกัดแร่ในวงโคจรหรือแม้แต่การใช้แบคทีเรียช่วยละลายแร่เพื่อทำให้กระบวนการขุดมีประสิทธิภาพมากขึ้นการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ยังคงต้องอาศัยเวลาและการลงทุนมหาศาลอย่างไรก็ตามนาซากำลังวางแผนทำเหมืองบนดวงจันทร์เพื่อสนับสนุนโครงการอาร์เทมิสและบริษัทเอกชนเช่น SpaceX และ Blue Origin ก็อาจมีบทบาทสำคัญในการขุดแร่ในอวกาศหากเราสามารถใช้ทรัพยากรจากอวกาศได้จริงอุตสาหกรรมอวกาศอาจเติบโตอย่างมหาศาลหากมนุษย์สามารถทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยได้สำเร็จจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์น้อยเต็มไปด้วยทองคำพลาตินัมนิกเกิลโคบอลต์และโลหะหายากหากสามารถนำแร่เหล่านี้กลับมายังโลกได้ในปริมาณมากราคาของโลหะเหล่านี้อาจลดลงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและพลังงานหมุนเวียนจะสามารถผลิตได้ในต้นทุนที่ถูกลงในทางกลับกันประเทศที่เศรษฐกิจพึ่งพาการทำเหมืองแร่บนโลกอาจได้รับผลกระทบและต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถแข่งขันในยุคอวกาศได้มนุษย์อาจมีพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดจากอวกาศและช่วยลดภาวะโลกร้อน
เทคโนโลยีการเดินทางสู่อวกาศจะก้าวกระโดดเราอาจสามารถสร้างอาณานิคมขนาดใหญ่บนดวงจันทร์และดาวอังคารได้ภายใน100 ปีข้างหน้าแม้ว่าการทำเหมืองในอวกาศจะมีศักยภาพมหาศาลแต่มันก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่มนุษย์ต้องเผชิญหนึ่งในปัญหาหลักคือค่าใช้จ่ายที่สูงมากการส่งยานอวกาศไปขุดแร่และนำแร่กลับมายังโลกต้องใช้เงินทุนมหาศาลแม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาให้ต้นทุนลดลงในอนาคตแต่ปัจจุบันการลงทุนในโครงการเช่นนี้ยังคงเป็นความเสี่ยงที่สูงอีกประเด็นสำคัญคือปัญหาทางกฎหมายปัจจุบันสนธิสัญญาอวกาศปี 1967 ระบุว่าไม่มีประเทศใดสามารถอ้างกรรมสิทธิ์บนดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยหรือวัตถุในอวกาศได้แต่เมื่อบริษัทเอกชนสามารถขุดแร่และนำมาใช้ได้จริงกฎหมายที่เกี่ยวข้องอาจต้องได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ชัดเจนขึ้นว่าใครมีสิทธิครอบครองทรัพยากรเหล่านี้นอกจากนี้การเปลี่ยนเส้นทางของดาวเคราะห์น้อยเพื่อทำเหมืองก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงหากการคำนวณผิดพลาดอาจทำให้ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกและก่อให้เกิดหายนะได้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรต้องมั่นใจ 100% ว่าการเปลี่ยนเส้นทางของดาวเคราะห์น้อยจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายคุณคิดว่ามนุษย์จะสามารถทำเหมืองในอวกาศได้ภายในชีวิตนี้หรือไม่คอมเมนต์บอกเราได้เลยคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาอวกาศที่น่าตื่นเต้นในอนาคต